สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาทำเมนูหมูสามชั้นผัดพริกแกงนะคะก่อนที่จะชมขั้นตอนการทำก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พวกเราทำออกมาเพียงสัปดาห์ละ1 ครั้งค่ะวัตถุดิบของเราได้แก่หมูสามชั้นถั่วฝักยาวพริกแกงใบโหระพาน้ำตาลทรายซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวน้ำเปล่าและน้ำมันสำหรับผัดค่ะขั้นตอนแรกนะคะเปิดเตาแล้วก็ใส่น้ำมันตามด้วยพริกแกงค่ะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะพอพริกแกงเริ่มหอมก็ใส่หมูสามชั้นเลยค่ะเติมน้ำเปล่าหรือน้ำซุปนะคะถ้าน้ำซุปไม่มีเราก็ใช้น้ำเปล่าแทนเดี๋ยวเรารอให้หมูสุกก่อนนะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะตอนนี้เราก็ปรุงเลยนะคะใส่ซีอิ๊วขาวค่ะซอสหอยนางรมค่ะตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะแล้วก็ผัดให้เข้ากันเรียบร้อยสุดท้ายก็ใส่ใบโหระพาค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่จานเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหมูสามชั้นผัดพริกแกงค่ะก็ลองทำทานกันที่บ้านดูนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรรอติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ